บันไดตรงนี้เลยเป็นอะไรอ้าปากค้างโอเคค่ะบอกเลยว่าตอนนี้หนาวมากมากค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นแบบว่าต่อเนื่องเลยนะคะเพราะมันสนุกมากหนาวสนุกมากๆค่ะหนาวสนุกมากอะไรอ่ะว่าเย็นถึงมันจะหนาวอ่ะเย็นมากเย็นจังที่มันมาอยากโดนขับแล้วนะคะก็เป็นอันดับแต่ว่าไม่ได้เย็นมากนะคะแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากประมาณอุ่นๆเลยนะว้ายระวังบอกเลยสนุกมากจะปัดมาแล้วเรามาเว้ยโอ้ my god เค็มมากน้ำเค็มมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าแบบสนุกนะอะไรเงี้ยแล้วเราใช้เวลาขับนะคะมา1 ชั่วโมงจากชลบุรีมาระยองที่นี่เลยนะคะเป็นทะเลค่ะแต่ว่าแรงมากอร่อยไหมเล่นน้ำเหนื่อยไหมเจเจไม่เหนื่อยเจ๊ต้าไม่เหนื่อยสนุกกันไปไหนเล่าให้ฟังซิตอนขึ้นมันลงมันเป็นยังไงมันพัดเลยดูดมันพัดเลยแบบนั้นอ่ะแบบนั้นเลยมันพัดมันแบบมันพัดเข้ามาแล้วมันก็พัดออกไปอ่ะไปดูดิโอ้ยอย่าผมไม่ค่าคอมแพร์ที่220จ้าแต่คุณนี่ว่าไงเนี่ยเคดี้มายังไงเนี่ยเคดี้